ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลแบบจัดเต็มเลยนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แมตช์หยุดโลกที่เถียงกันมาเป็นพันปี ระหว่างสุดยอดนักล่าที่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่สองสายพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดหนึ่งคือเจ้าแห่งทุ่งหญ้าอย่างสิงโต และอีกหนึ่งคือเพชฌฆาตเงียบจากป่าทึบอย่างเสือโคร่งเราจะเอาข้อมูลสถิติแล้วก็วิทยาศาสตร์มางัดกันแบบมัดต่อมัดไปเลยเอาล่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่าสองนักล่าเนี่ยเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดในตระกูลแมวใหญ่แล้วล่ะแต่ประเด็นคือมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่จะได้ครองตำแหน่งราชาหรือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแบบแท้จริงคำถามที่น่าสนใจก็คือระหว่างสิงโตกับเสือใครคือราชานักล่าตัวจริงกันแน่แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตัดสินเราต้องมาเคลียร์กติกากันนิดนึงนะในธรรมชาติทุกวันนี้เนี่ยสองสายพันธุ์นี้แทบจะไม่มีทางเดินมาเจอกันได้เลยเพราะถิ่นที่อยู่มันแยกกันชัดเจนมากดังนั้นการจะตอบคำถามนี้ให้แฟร์ที่สุดเราจะมโนเอาเองไม่ได้เด็ดขาดเราเลยต้องจำลองสถานการณ์โดยเอาข้อมูลสถิติโครงสร้างร่างกายสไตล์การล่าแล้วก็บันทึกทางประวัติศาสตร์จริงๆมาวัดกันให้เห็นภาพชัดและนี่ก็คือไฟท์การ์ดของเราในวันนี้นะเราจะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น4ยกหลักๆ 1. ข้อมูลสถิติและร่างกาย 2. สไตล์การล่าและการต่อสู้ 3. สังเวียนและสัญชาตญาณและ 4. เบื้องหลังฉายาราชาของทั้งคู่เพื่อปูทางไปสู่คำตัดสินสุดท้ายของเราโอเคมาเริ่มกันที่ยกแรกข้อมูลสถิติและลักษณะทางกายภาพถือซะว่านี่คือการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดสัดส่วนก่อนขึ้นชกจริงก็แล้วกันนะลองดูตัวเลขพวกนี้สิพอเราเอาสถิติระดับท็อปของเสือโคร่งไซบีเรียกับสิงโตแอฟริกามาเทียบกันจะเห็นเลยว่าเสือโคร่งไซบีเรียเนี่ยตัวใหญ่และหนักกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะมากมันยาวได้ถึง 13.8 ฟุตแล้วน้ำหนักนี่พุ่งทะลุ660ปอนด์ไปเลยนะในขณะที่สิงโตยาวเต็มที่ราวๆ12ฟุตหนักประมาณ500ปอนด์แปลง่ายๆว่าเสือโคร่งมีมวลกล้ามเนื้อแน่นกว่าสิงโตถึงประมาณ150ปอนด์เลยล่ะแต่สิงโตก็ชดเชยด้วยความเร็วสูงสุดที่เหนือกว่าคือวิ่งได้50ไมล์ต่อชั่วโมงเทียบกับเสือที่ทำได้37ไมล์ต่อชั่วโมงถึงอย่างนั้นก็เหอะเสือโคร่งก็มีความคล่องตัวและก็สกิลการปีนป่ายที่กินขาดมาทดแทนได้สบายๆอ๋อแล้วมันมีความลับระดับโลกซ่อนอยู่ใต้กะโหลกของพวกมันด้วยนะคือนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเขาค้นพบว่าถ้าเทียบสัดส่วนสมองต่อร่างกายแล้วเนี่ยเสือโคร่งมีสมองใหญ่กว่าสิงโตตั้ง 16-25% เลยนะข้อมูลนี้ทำเอาทฤษฎีเก่าๆหงายหลังเลยล่ะเพราะเมื่อก่อนเราเชื่อกันว่าสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงและมีสังคมซับซ้อนอย่างสิงโตน่าจะต้องมีสมองใหญ่กว่าสัตว์ที่ชอบไฉเดียวอย่างเสือแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่อย่างที่คิดเลยแล้วถ้าพูดถึงอาวุธสังหารล่ะตรงนี้น่าสนใจมากถ้าเราวัดแรงกัดตรงเขี้ยวซึ่งเป็นจุดที่ใช้เผด็จศึกเหยื่อตัวเลขบอกว่าเสือโคร่งมีแรงกัดสูงถึง 1,099 ปอนด์ต่อตารางนิ้วส่วนสิงโตก็ไม่ได้น้อยหน้าตามมาติดที่ 1,030 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนอกเหนือจากนี้เขี้ยวของเสือยังยาวกว่าแถมยังมีกรงเล็บที่ยาวตั้ง4นิ้วคือถ้าพูดถึงพละกำลังดิบๆกับแรงตะปบเสือโคร่งถือไพ่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยไปต่อกันที่ยกที่2สไตล์การล่าและการต่อสู้เพราะเอาเข้าจริงขนาดตัวมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างหรอกแท็กติกกับสัญชาตญาณต่างหากที่จะเป็นตัวตัดสินไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันคนละขั้วทำให้วิธีสู้ของ2ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยนะฝั่งเสือโคร่งนี่คือเจ้าแห่งการลอบสังหารตัวจริงมันโตมาแบบสันโดษต้องซุ่มเงียบรวดเร็วแล้วก็ใช้ความยืดหยุ่นจู่โจมแบบสายฟ้าแลบในการดวลแบบตัวต่อตัวเสือคือมือสังหารที่เน้นความเด็ดขาดส่วนสิงโตพวกนี้คือนักสู้ข้างถนนชัดๆมันโตมาในแก๊งที่เรียกว่าฝูงพลังของฝูงนี่แหละคือจุดแข็งที่มักจะถูกมองข้ามสิงโตตัวผู้เกิดมาเพื่อปะทะแย่งชิงแล้วก็ปกป้องอาณาเขตชีวิตของพวกมันคือการต่อสู้ที่ดุเดือดตลอดเวลาประสบการณ์บนสังเวียนเลือดของสิงโตเลยโชคโชนมากแล้วรู้ไหมว่าทำไมสิงโตถึงอึดทนทานเวลาโดนโจมตีแผงคอหนาๆฟูๆรอบหัวของสิงโตตัวผู้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่ๆนะแต่มันคือชุดเกราะชีวภาพตามธรรมชาติเลยล่ะมันช่วยซับแรงกัดตรงหลอดลมกับเส้นเลือดใหญ่ซึ่งเป็นจุดตายที่พวกแมวใหญ่ชอบเล็งแถมยังมีงานวิจัยบอกด้วยนะว่าแรงตบจากอุ้งเท้าสิงโตเนี่ยนักน่วงถึงขั้นทำกระดูกหักได้ในทีเดียวเลยสิงโตก็เลยเป็นคู่ต่อสู้ที่โหดและรับมือยากสุดๆเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดของยกนี้ก็คือประสิทธิภาพปะทะความอึดเสือโคร่งถูกโปรแกรมมาให้จบเกมให้ไวที่สุดพวกมันชอบยืนด้วยขาหลังแล้วตะปบด้วยขาหน้าเป็นชุดเพื่อเซฟตัวเองไม่ให้เจ็บเพราะถ้าเสือเจ็บมันจะหาอาหารไม่ได้แล้วก็ต้องตายในที่สุดแต่กับสิงโต
พวกมันคือปรมาจารย์ด้านความอึดมันชินกับการปะทะยืดเยื้อสิงโตไม่เคยแพนิคเวลาเจ็บตัวและพร้อมจะบวกยิบตาจนกว่าอีกฝ่ายจะร่วงไปข้างหนึ่ง ทีนี้ถ้าทฤษฎีคลายมาเป็นเรื่องจริงบนสังเวียนล่ะ มาที่ยกที่ 3 สังเวียนและสัญชาตญาณนักสู้ เราจะมาย้อนรอยการประทะกันแบบจริงๆในประวัติศาสตร์กัน สมัยก่อนที่ประชากรของพวกมันจะลดลงไปเยอะ สิงโตเอเชียกับเสือโคร่งเบงกอลเคยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันในอินเดียด้วยนะ แต่ธรรมชาติก็สร้างระบบที่โคตรฉลาดขึ้นมา เรียกว่าการแบ่งพื้นที่หากิน สิงโตจะคุมโซนทุ่งหญ้าเปิดโล่งที่แห้งแล้ง ส่วนเสือโคร่งจะยึดป่าทึบชื้น พวกมันพยายามเลี่ยงที่จะเจอกันตรงๆ เพราะต่างฝ่ายต่างก็รู้ดีว่าถ้าบวกกันเมื่อไหร่ พังทั้งคู่แน่นอน แต่ว่านะพอคนเราจับพวกมันมาเจอกันในพื้นที่ปิดอย่างพวกสังเวียนโคลอสเซียมสมัยโรมันโบราณหรือในกรงของคณะละครสัตว์ผลที่ออกมาน่าสนใจมากเลยบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเสือจะใช้ความเร็วและพลังที่เหนือกว่ากดดันสิงโตได้สบายๆแต่พอการต่อสู้ลากยาวปุ๊บสิงโตมักจะเป็นฝ่ายพลิกกลับมาชนะซะงั้นเหตุผลหลักๆเป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆเลยสัญชาตญาณของสัตว์สันโดษแบบเสือจะบอกให้มันถอยแล้วหาทางหนีเมื่อเห็นว่าเกมเริ่มเสี่ยงเกินไปผิดกับสิงโตที่เป็นนักสู้ปกป้องอาณาเขตมันพร้อมจะยืนแลกแบบถวายหัวไม่ยอมถอยเด็ดขาด เอาล่ะข้อมูลทางกายภาพกับสถิติก็เรื่องหนึ่งแต่ตำนานที่พวกเราสร้างขึ้นมาล่ะมาถึงยกสุดท้ายยกที่ 4เบื้องหลังฉายาราชาและวัฒนธรรมที่ทำให้ทั้งคู่กลายเป็นไอคอนของโลก ขอทำลายความเชื่อเก่าๆตรงนี้เลยนะสิงโตไม่ได้อยู่ในป่าทึบหรือจังเกิลเลยแม้แต่นิดเดียวบ้านของพวกมันคือทุ่งหญ้าสวนาเปิดโล่งต่างหากล่ะอ้าวแล้วทำไมฝั่งตะวันตกถึงตั้งฉายาให้มันเป็นราชาแห่งป่าหรือ King of Beasts ล่ะคำตอบคือภาพลักษณ์ล้วนๆเลยล่ะแผงคอที่ดูเหมือนมงกุฎท่าทางที่ดูสง่างามเสียงคำรามที่ดังก้องทุ่งหญ้าแล้วก็ท่าทีการคุมฝูงสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้คนเรายกย่องมันเป็นราชาจากหน้าตาและพฤติกรรมมากกว่าจะเป็นผู้ชนะในทุกๆสมรภูมิจริงๆแต่พอสลับมาฝั่งเอเชียตะวันออกตำแหน่งราชาไม่ต้องมานั่งตีขวางให้วุ่นวายเลยลายเส้นสีดำที่พาดอยู่บนหน้าผากเสือโคร่งเนี่ยมันดันไปตรงกับตัวอักษรจีนคำว่าหวางที่แปลว่าราชาหรือองค์ประมุขแบบเป๊ะๆเลยสำหรับคนเอเชียเสือโคร่งก็เลยเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงเป็นราชาตัวจริงที่ธรรมชาติประทับตรามงกุฎมาให้ตั้งแต่เกิดในฐานะนักล่าเดี่ยที่อันตรายที่สุดทีนี้พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันสรุปแล้วใครกันแน่คือราชาตัวจริงข้อมูลทั้งหมดบอกเราแบบเป็นกลางเลยว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่าราชาไว้แบบไหนถ้าความหมายของราชาคือพละกำลังดิบเถื่อนขนาดตัวที่ใหญ่โตและพลังทำลายล้างจากการจู่โจมฉับพลันเสือโคร่งคือผู้ที่สวมมงกุฎนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าราชาหมายถึงนักรบใส่เกราะที่ยืนหยัดอย่างทรหดไม่ยอมแพ้ต่อความเจ็บปวดและมีพลังของฝูงหนุนหลังเพื่อคว้าชัยในสงครามยืดเยื้อสิงโตก็คือผู้ชนะที่แท้จริงธรรมชาติสร้างทั้งคู่มาให้สมบูรณ์แบบในเวของตัวเองแหละนะแล้วคุณล่ะคิดว่าสถิติความอึดหรือสัญลักษณ์อะไรคือสิ่งที่จะตัดสินความเป็นราชาได้ดีที่สุดหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้จะทำให้ทุกคนได้มุมมองใหม่ๆไปคิดต่อกันนะ